67071027ทิติมาศรีนวลจันทร์สถานที่บ้านจังหวัดราชบุรี เวลา6:01 น. ได้ยินเสียงลม นกร้อง เสียงคนพูด เสียงเคาะ เสียงสังกะสี เสียงรถ ขอบคุณค่ะ